สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกเป็นกระจาดขนมจีนนะครับซึ่งใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทิ้งกันมากเลยนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกที่ห่อหุ้มขนมจีนมาหลังจากนั้นแล้วก็ทิ้งกันนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากกระจาดขนมจีนกระจาดพลาสติกครับกลับมาใช้กันอีกครั้ง มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมได้กระจาดขนมจีนนะครับผมเป็นวัตถุดิบหลักในการทำจะทำเป็นพวงสำหรับแขวนตากผ้านะครับพวกถุงเท้าแขวนเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากกระจาดขนมจีนครับผมดีกว่าทิ้งไปครับนำกลับมาใช้อีกนะครับผมตัวเนื้อพลาสติกก็ยังคงโอเคอยู่ครับผมสีสันก็โอเคก็คือใช้กันเบื่อทีก็ค่อยทิ้งกันไปนะครับกลับมาใช้อีกครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับ